วัสดีครับทุนลูกเขาในห้างบ้านนานะพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศในการเก็บผักให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็ที่มาเก็บบักแตงกวานะครับเบิ่งบักแตงกวาครับมีอยู่3 แถวนะครับแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ดกปานใดนะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องย้อนออกหรือว่าเก็บออกนะครับเพราะว่าหมู่มันใหญ่แล้วก็มีนะครับมันก็บ่ทันได้ใหญ่พร้อมกันนะครับพี่น้องแล้วก็สิมีเก็บบักแตงโมอ่อนเก็บบักบวบนะพี่น้องแล้วก็ที่ไปเลือกเอาบักทั่วพุ่นนะครับบักทั่วก็จักน้ำแรงๆจังหน่อยพุ่นนะครับจังสิได้มาเอานะครับก็มันมีหลายอย่างนะครับก็ทั้งบักพุ่นนะครับบักเขียเหย้าบักเขียเหย้าผมก็ต้องเก็บอีกออกอีกจักพุ่นแล้วผมก็สิมาแต่งกิ่งนี่พี่น้องแต่งกิ่งแต่งหยังให้มันลงแล้วแตกปุ่มไหมนะพี่น้องนะครับไปหาไปเบิ่งผลผลิตกันนะครับพี่น้องมาที่นี่อันนี้เป็นบักเขืออย่างนะเหย้านะพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ว่าจะไปเฮ็ดเมนูนะครับเมนูทอดใส่ไข่น้ำพริกกะปินะครับอยู่ในช่องสวนเกษตรสวนแสบนะครับผมนี่ครับกระเทียมเป็นอีกเมนูให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับตอนนี้เขาก็อยู่ที่สวนบักแตงกัวนะครับมีอยู่3 ร่องหนึ่งกับพวกก้อยงามบันไดนะครับแต่ว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งความดกของเขาเบิ่งดอกเด้อมันล่มนะครับผมเอาขึ้นเมื่อวานค่ำฝนทั้งฝนก็ตกผมก็เอาขึ้นนะครับฝนตกมันตกมื้อนี้สงสัยก็สิตกอีกนะครับมื้อนี้ผู้ซอยบ้านออกมาจากในบ้านเลยนะครับแม่ค้าคือนั้นออกมาดิพวกครับผมก็สิเก็บนี่แหละครับพักครับพี่น้องเขาเบิ่งนะครับจะเป็นบักแตงกัวนะครับเพิ่นหาเบิ่งดอกมันนะพี่น้องนี่เป็นพันธุ์ลูกบ่ยาวปานใดนะครับเป็นพันธุ์เสือน้ำตลาดนะครับอันนี้เพราะว่าบักเตียงกลัวมันก็หายากกันนะครับพันธุ์พื้นบ้านเขาแน่ใจผมก็อยากได้พันธุ์พื้นบ้านนะครับปลูกให้เขาเจ้ากินนะครับเขากับกินพร้อมขายพร้อมนะครับได้ละเอ้ยดกจนเคี้ยยานนะครับโอ้ยเม่นดกอย่างนี้ครับเคี้ยมันหลายมันต้องแต่งเคี้ยแต่งอย่างนั้นนะครับพี่น้องดกแห้งใบหลายจนเลี้ยวไปเห็นหน่วยเบิ่งเอาหมดพี่น้องเลยแต่ละหน่วยมันน่ะเอาได้จะ30-40 บาทก็ยังดีนะครับสำหรับบักแตงกวาออกว่าพร้อมกันพี่น้องเห็นไหมครับมันนี่ผมมีนางเอกมาเป็นคนเก็บบักแตงกวาผมนะครับต้องเก็บเองนะครับก็ที่ยากแน่จักน้อยนะพี่น้องอย่าว่ากันเก็บเองไทยเองพี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับนี่นะครับบักแตงกวาแต่กินบ่หลายปันใดที่ครับนี่ก็พอได้เลี้ยมมือซื้อนะครับน้องผมว่าอีกจัก2 มื้อ 3 มื้อผมว่าค่อยติดขัดกว่าผมสังเกตเบื้องดอกเขาแล้วไหมพวกน่ะแต่เฉพาะได้นี่แหละพอได้กินได้ขายอยู่น้อยๆนี่แหละครับมันเป็นหุ่นแรงนะครับถึงฝนกับมาใส่เงาะนะครับจัดเต็มนะครับลูกนี่ครับแตงปลอดสารนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่แตงบ้านๆเขานะครับโอ้ยตรงมะขามขึ้นอีกเป็นของมันยานผุดมันงามไหมถ้าปลูกไรนี่แย่นะครับเดี๋ยวผมปฏิบัติเฮ็ดแบบหลายอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีคนซอยนะพี่น้องมันก็มีข้อจำกัดก็คือว่ามันต้องมีคนเฮ็ดซอยนะครับเขาหูวิธีการเขาหูสูตรว่าสิเฮ็ดจังไดให้มันงามให้มันจังซี่นะครับมันเป็นจังซี่แหละผมรู้เขามีประสบการณ์นะพี่น้องเขาเรียนรู้มาแล้วเขาก็เหลือแต่นี่ครับพนักงานนะครับมันบ่มีพนักงานบ่มีคนซอยเขานะครับมันธรรมดาที่พี่น้องแต่เขาเฮ็ดหลายมันก็เมื่อยเติบอยู่นะครับสำหรับเฮ็ดเกษตร
อันนี้ก็เฮ็ดแค่ว่าพอได้ขายได้กินได้ซื้อนะครับบ่ทันได้เฮ็ดเต็มที่นะครับ แต่ว่าในอนาคตผมก็คิดว่าผมจะจัดเต็มอยู่นะครับทั้งบักทั่วภูมิบักทั่วข้างบักนี่แหละครับบักแตงกัวนี่ครับจัดเฮ็ดทรงให้แม่ค้าในตลาดไปเลยนะครับเขาก็จะได้เงินเป็นก้อนนะครับเบื้องต้นมันงามหลายพี่น้องก็หลายที่มีตำหนิหรอครับพี่น้องจะพ่อได้กินในของมั้งครับ โอ้ยฝนไหม้กับพี่น้องเลยเก็บของบ้านเด็กพ่อหน่อยอยู่มันมาอีกแล้วไม่มีอย่างระบาดใช่ไหมเห็ดเอเลียอยู่ในทั้งนี่เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันนี่ครับคุณนี่นะครับนี่นะครับเป็นเกษตรนะครับพี่น้องครับมือหลังๆก็ติดตามไม่พี่น้องเบิ้งนะครับผมเฮ็ดเป็นมักเก็บแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นอาหารในพี่น้องเบิ้งในช่องลูกไอ้ช่องสวนเกษตรสวนแสบนะครับผมครับเฮ็ดเป็นเมนูอาหารนะครับนักประกอบอาหารในพี่น้องเขาเบิ้งนะครับมันดกปะเคี้ยมันน่ะผมมาเอาขึ้นมาวัดย้ำแรงๆคล้ายตะนายนะครับนี่ตำราบักเตียงนี่ต้องแต่งตัวรัดกุมจักน้อยนะครับตำราบักเตียงกลัวกับปลูกปัญญาพี่น้องก็จังผมบอกนะครับก่อนเขาติดลงเขาก็เตรียมดินไว้จักโดนเตือนพี่น้องก็มาปุยคอกปุยยังนะครับเตรียมไว้เสร็จแล้วเขาก็ไถกบไว้นะครับไถกบจักหลอด2 หลอดจนดินนวลหมดแล้วครับไถแล้วเสร็จแล้วเขาก็มายกล่องนะครับยกล่องแล้วครับวางน้ำหยดข้างล่างนะครับวางน้ำหยดเสร็จแล้วเขากับปูผ่าเสร็จแล้วเขากับปล่อยน้ำมาจากสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเขาก็เอาไนใส่หลุมละ2 ไนก็ได้นะครับสองเมล็ดก็ได้นะครับสำหรับแตงกวามันเกิดดีนะครับเต็มฝ่ามาได้ฝนเลยเจ็บแตงก้นไหมคุณนะครับเด็ดเลยนี่แหละหนาดพี่น้องเลยเพิ่งตรงมามัดเกี้ยขึ้นนะครับก็ได้แล้วตรงมามัดเกี้ยขึ้นนะครับงามแห้งผดนะครับคืนกับล้มเบิดคืนนะครับเอายังขึ้นมาได้หรอกพี่น้องเพราะวันพายุวันให้ออกถ้าพายุออกยังไข่แน่อยู่นะครับก็ท่านได้ออกเต็มทีปันใดนะครับสำหรับแตงกวาโตกอีหลีพี่น้องเบิ่งเขากำลังออกแต่ว่าถ้าเขาออกเต็มทีผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับนี่ก็เป็นการย้อนออกนิดๆน้อยๆนะครับเพราะว่ามันขันเขาบ่ออกเอาออกมันกะทิใหญ่เกินนะครับครับบัดนี้ผมก็จะพาไปเก็บนี่ครับบุกบวบครับบุกบวบเลี่ยมเนาะนะครับไปกันนะครับพี่น้องบัดนี้บัดนี้เราก็มาอยู่ที่ปลาบุกบวบเหลี่ยมนะครับหน่วยนี่เป็นไงครับมันหน่วยใหญ่หลีมันล่มนะครับผมบอกขึ้นแล้วผมคานเราขึ้นปล่อยล่มก็ล่มไปหลุด
ยังหาเก็บตาย้อนเรานะครับเพราะว่าบางนี้ผมสิโละแล้วผมสิโละออกเป็นเตรียมพื้นที่เป็นผูกสลิดนะครับบวบเหลี่ยมนะครับบวบเหลี่ยมลูกสวยๆมันปลูกงามนะครับแล้วก็ดกพร้อมนะพี่น้องต้องวางนะนี่ไหมจะเป็นกระต้าไปแล้วผมว่านี่ท่านี่ก็จะเป็นบักแตงกัวนะครับลมไปรดอยากลมนี่ครับข้านนกขึ้นแล้วแล้วก็จะได้โละเครือพวกนี้ออกอยู่แล้วนะครับลูกดกนะครับท่านนี่ลูกดกขนาดนะครับเอาไปขายเขาจะอดอยู่ดีได้พี่น้องบวบเหลี่ยมแล้วก็เอาไปผัดเอาเองนะครับเดี๋ยวมือหลังเทศเมนูอีกเบิ้งอีกนะครับทำทับบวบเหลี่ยมนะครับอาจจะผัดใส่ไข่โชว์ปีโชว์น้องเบิ้งนะครับตัวน่ะนี่ครับบวบเหลี่ยมนอนหลัดฝาดอยู่นะครับเห็ดเมนูอย่างดีพี่น้องบอกผมนะครับหลายๆคนที่อยากกินเมนูบักบวบนะครับบอกเลยนะครับแล้วผมจะได้ไปจัดให้อยู่ในช่องสวนเกษตรสวนแสบให้นะครับฝากเขาไปติดตามนะผมเพจผมกับลิงก์ผมเอาไว้ใต้คลิปให้แล้วนะครับสำหรับช่องสวนเกษตรสวนแสบนะครับจะเป็นการเอาอาหารในสวนห้องนี่พี่น้องเป็นปรุงเป็นอาหารนะครับเป็นเมนูให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งนะครับเพราะผมก็เป็นคนหมักเห็ดกับเขาอยู่นะครับสมัยตะก่อนก็เปิดร้านลาบก่อนที่ไปนอกนะครับได้ประมาณ2 เดือนเลยครับเฮ็ดร้านอาหารนะครับร้านอาหารน้อยๆอยู่ในหน้าบ้านผมนะครับเปิดประมาณเดือน2 เดือนนะครับก็เลยไปอยู่เกาหลีบวบเหลี่ยมพี่น้องเสนอเมนูมาเลยพี่น้องแล้วติดจัดให้นะครับผัดใส่ไข่บอกครับผัดใส่ไข่หรือผัดใส่หมูครับพี่น้องสำหรับบวบเหลี่ยมนี่นะครับมึงลูกยังเงาเลยพี่น้องเมล็ดพันธุ์ก็ยังหลายนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็เขาไปได้สั่งเลยในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปก็มีนะครับผมลิงก์ส่วนเพจผมนะครับคุณนะเพิ่งมันลูกงามอีกครับเนี่ยสุดยอดเลยอ่อนๆได้เพราะ40 บาทเนาะมันนี่เนาะผักมี4 ใบกับแพงนะครับทุกมันเป็นไงลูกสวยๆพี่น้องนี่นะครับสำหรับการปลูกบวบกับปลูกปัญญาครับจะยกล่องขึ้นแล้วก็ขุดเอาก็ได้พี่น้องเราก็เอาไนจาก2 ไนต่อหลุมนะครับหรือ3 ไนก็ได้นะครับมาใส่แล้วเขาเฮ็ดข้างขึ้นให้นะครับเฮ็ดข้างแบบฝังเสาเลยครับให้มันเป็นอันนั้นยุบบนไม้ก็ได้นะครับพี่น้องก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเฮ็ดเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเวลาการเก็บลือมันค่อยง่ายนะครับแบบนี้เขาไม่จะโละถิ่งอย่างเดียวเต็มดินเลยครับเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องเขาก็ได้อยู่ได้กินได้ขายนะครับพอให้เขาเฮ็ดกับพอนะครับเพราะว่าเขาเฮ็ดเขากับบ่ได้ซื้อเขาหลายนะครับเพราะว่าเขากับมีทางพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะครับพี่น้องเขาก็บ่ได้ยากพี่น้องแค่ปลูกไว้ดูแลมันก็ใหญ่เรื่องน้ำห้องเลยนะครับบ่ยากนะครับสำหรับเฮ็ดเกษตรก็ให้เขาตั้งใจเฮ็ดนะครับลงมือจริงเฮ็ดจริงเขาก็ได้ผลผลิตจริงแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปรอเวลานะครับถ้าผู้ใดมีโอกาสนะครับถ้าผู้ใดบอกว่าในมีโอกาสก็
ศึกษาไว้ก็ได้ครับพี่น้องศึกษาแล้วก็หาลูกทางครับก็อยากจะพี่น้องหรือว่าผู้ใดบ่รู้หรือว่าเลยก็โทรมาปรึกษาได้นะครับผมเพราะว่าผมอาจจะรู้ในบางเรื่องอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับมันดีนะครับสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดเกษตรนะพี่น้องเนาะมันมีผู้ใดรู้มาก่อนหรอกครับเขาก็จะศึกษาเอาเนาะนี่นะครับเบิ่งดูของเขานะงามมิลิยกพร้อมนะครับเบิ่งนี่น้อยนะครับว้ายที่ตั้งใดนี่ก็เตรียมไว้แต่คู่น้อยโอ้จะได้เจ็บโอ้ล้มกับพอล้มพี่น้องล้มเบิดคืนเอาหลดล้มยันเศร้าตอนนี้ฝนลงเขาเจ้ากำลังกู้มันออกอย่างน้ำท่วมมันครับมันสิเอานะพี่น้องยังหลายนะครับยังหลายเติบคุณครับลูกดกดีครับตัวของเขางามพร้อมเลยนะครับครับไปที่นี่พี่น้องเขาไปที่นี่ผมจะพาไปเก็บบักแตงโมอ่อนนะครับผมตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่ป่าแตงโมอ่อนนะพี่น้องแล้วที่พามาเก็บนะพี่น้องรู้สึกว่าขับปูมันสิน้อยเกินไปแล้วครับตอนที่ผมเลี้ยวเห็นเนี่ยนะครับนี่ก็อยู่ในป่าไผ่นะพี่น้องหลังจากที่ว่าผมเก็บฝังในบ้านนะครับมันเก็บเพราะ39วันนี้มันเต็มเลยพี่น้องดกก็ดีครับเดี๋ยวสิหาหน่วยงานเก็บไอ้จงแนวมันไว้นะครับเพราะว่ามันดกนะครับดกก็ดีเดี๋ยวสิจงมาเลียดพันไว้หน่วยพันไว้จ้ะโอ้เบิ่งงัวงามขู่นี่ครับเดี๋ยวไปหาหน่วยใหญ่ๆจงไว้นะครับแตงโมลูกอ่อนดกพร้อมได้เก็บผลผลิตไว้นะครับปลูกง่ายๆนะครับสำหรับแตงโมอ่อนนี่แพ็คขายก็ง่ายนะครับไม่ต้องไปรีใบออกก็จังใบกระเพาะกระเพราหัวลำพอกลำพ้านะครับใส่ถุงข้าวเดียวนะครับก็ยากโอ้มีหน่วยงามๆไปแต่จงแนวโอ้นี่มันตะขู่มึงสิเต็มเลยพี่น้องยังถือฝนทั้งสี่ได้พี่น้องแล้วแตงโมเนี่ยมันหมากขักนะครับอีกป้าหนึ่งเจอฝนวัดแถบว่าเห็นหลอกครับมันเลยที่ได้ไปนะครับผมว่าเสียเวลาไปอีกครับยันจิตที่ได้ขึ้นมาตับแทนอันนี้นะแตงโมอ่อนกับหนาปลูกนะพี่น้องผู้ใดอยากปลูกขายนะครับแตงโมอ่อนครับอันหลายๆคนเป็นตรงใจว่าคือแบบปล่อยให้มันใหญ่กินน้อยสูงครับอันนี้มันว่าเป็นบักแตงโมพันธุ์กินสูงนะพี่น้องมันเป็นบักแตงโมอ่อนนะครับนี่นะครับน้อยสีขาวๆนี่ครับเขียวอ่อนนี่นะครับพี่น้องเพราะว่าหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าเป็นอย่างคือเก็บน้อยๆมันขายก็คือว่ามันเป็นแตงโมพันธุ์นี่นะครับนี่ครับน้อยนี่งามนะครับนี่ถ้าน้อยจังสี่ก็เดี๋ยวสิจงไว้นะครับจงไว้เอาแนวนะครับทีนี้ก็เอาแนวไว้แต่ปลูกเขานะครับเห็นไหมครับอันนี้ที่เป็นรุ่นที่3หรือที่4นี่ครับที่ผมปลูกครั้งที่3หรือที่4นะครับหน่วยของเขากับซ้ำที่ว่าผมซื้อมาจากตลาดที่เก่านะครับลายหรือว่าลักษณะของเขาก็ยังคงที่อยู่นะครับบ่เปลี่ยนไปนะครับนี่ครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับที่เขาขายตามท้องตลาดนะพี่น้องอันนี้นี่ถ้าลักษณะหน่วยงามๆที่ผมก็จะเอาไว้นะครับเอาไว้จาก3-4หน่วยนะครับพี่น้องเพื่อที่ผมจะบริซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าผมปลูกหลายเทียมันก็ยังคล้ายๆเก่าอยู่นะครับบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ไปหลายนะครับแต่ว่าก็คือเก่านะครับนี่อีกหน่วยหนึ่งครับหน่วยงามนะครับพี่น้องเห็นบนถ้าหน่วยลักษณะแบบนี้เขาก็จงไว้นะครับนี่เป็นสองลูกเลยนะครับเขาเรียกกันหน่วยงามๆไปนะครับคุณนะพี่น้องมันก็คือเก่าของมันดิเห็นไหมครับผมไม่ได้ซื้อนะครับในนี่ผมซื้อเทียเดียวแค่โดนหรอกแต่ผมมาเก็บไว้อย่างที่แหละครับเก็บจนให้มันหน่วยเกยนี่อันใดที่มันไต่หอมมิลีนี่เป็นแบบนี้ครับแตงโมเขาติมักแดดอยู่นะครับพี่น้องนี่เนานะครับดึกทิ้งนี่ครับเขาสิมักแดดมักอย่างนะครับมักล่มนะครับมักเขามักแดดนะครับบกเขาว่ามักล่มอันนี้อยู่ใต้กอไผ่เลยนะครับนี่สวยมากเดี๋ยวที่มีเมนูนะครับในช่องสวนเกษตรซ้อนเสียบให้พี่น้องเบิ้งครับวันนี้อาจจะเป็นการต้มจืดก็ได้นะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแล้วเขาติดตามนะผมพี่น้องเพราะว่าเวลาตัวผมเฮ็ดกินหลายๆคนก็บ่ได้เบิ่งนะครับเนาะบางทีผมเกิดได้นี่นะครับ ไอเดียคิดว่าเอาเพราะว่าพืชผักทุกอย่างมันก็ต้องไปปรุงเป็นอาหารอยู่แล้วนะครับที่เฮาปลูกนี่แต่ว่าผมก็เลยว่ามีไอเดียว่าเฮ็ดอีกช่องหนึงขึ้นมาเพื่อที่เอาของในสวนเฮาเนี่ยครับไปปรุงเป็นอาหารในพี่น้องเบิ่งนะครับจังหน่อไม้อย่างที่เฮาอาจจะเป็นลวกหรือว่าเอาไปแกงเอาไปเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดนี่ครับให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับหรือว่าผู้ใดที่ติดตามเราก็เบิ่งแล้วก็เสนอเมนูมาได้นะครับเฮ็ดถ้าผมเฮ็ดได้ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับครับลิงก์ใต้คลิปด้วยครับผมพี่น้องกับพระท่านได้มีคลิปหลายเลยครับก็สิเฮ็ดเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับช่องสวนเกษตรสวนแสบนะพี่น้องก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ติดตามช่องลูกคนนี้ครับบ้านน้ำครับเป็นช่องเกษตรนะครับโอ้ยติดเต็มหรอฟักทองก็มีนะครับดีกว่าบักอือเขานี่แหละเมื่อได้งามๆเขาก็จงเอาแนวปลูกง่ายได้เก็บเร็วนะครับสำหรับบักแตงโมอ่อนผู้ใดจะเอาไปเป็นตัวอย่างหรือว่าเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับบ่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็พยายามบอกหลายๆคนว่ามันปลูกง่ายนะครับบักแตงโมเขาหมักดินทรายพอดีนาผมก็เป็นดินทรายนะครับเตรียมมาขูดแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นไปหอดใส่อยู่นี่หน่วยนี่ใหญ่เลยเอาเป็นไงหน่วยงามบ่หน่วยบ่งามหน่วยบ่งามเขาต้องเด็ดออกนะครับเพราะว่าเอาเป็นแนวหน่วยมันก็บ่เต็มดีนะครับนี่ปลูกในป่าไผ่ได้พี่น้องเพียมือผีผ้าพื้นหน่อใหม่นะครับที่เดียวไปเทนะครับมันเต็มเลยที่ได้จากมันก็คุ้มนะผมว่าที่ใส่ตะกร้าเลยนะดูน้ำนั่นนี่สวยนั่นนี่สวยดูเลยงามตัวไว้แล้วครับตัวนี้มูลค่าหน่วยนี่ก็รู้แล้วครับเพราะว่ามันก็ยั้งหลายอยู่นะครับที่ผมปลูกผมเบิดก็ยั้งหลายอยู่นะครับแต่เขาก็เก็บสะสมไว้นะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องให้ผมเอาอันนี้ไปเทก่อนนะครับเพราะว่ามันหล่นแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับมีเต้าหู้กับนมสดมาสอยเป็นไรครับเอาดึกสู้พูดนะเฮ้ยพูดนะยองเบิด
แม่มขีดินทรายถมเอานี่ถือเอานมสดยาเอามาทั้งแหน่เลยบัดนี้นี่ผู้ซอยมาหน่อยใหญ่อยู่บ่เนาะหน่อยบ้านใหญ่ปานใดครับไปยังจะยำเชี่ยนี่เบิดเด้อนี่เลยบางงามเหมือนดีต่อนะพี่น้องจังสี่นะครับใบเพาะจงแนวใดเขาจงนะครับมึงนะบ่มีเพียมีอย่างดีนะพี่น้องเพราะว่าเจอน้ำฝนเข้าไปหลายมือมันก็ชาล่างเพียออกเบิดแล้วผมว่าเมื่อวานก็เก็บฝากมูไปหลายเติมนะครับทั้งนี้น้ำโจดหน่วยในงามๆหมดจงแนวนะครับนี่จังสีครับเอาแนวไว้เอาดึกเอาย้ำครับย้ำเอาดึกชัวครั้งนี้เก็บไปเมื่อวานนี่ครับจีบางเนี่ยจักหน่อยครับรอรุ่นไหมแต่บ้านก็ได้เป็นหลายบาทอยู่นะครับกระปุกหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นช่องเกษตรนี่เป็นน้องหมักแล้วเกษตรก็มาใส่เลยติดตามได้นะครับหน่วยเนานะเดี๋ยวไปให้ป่ามูเนาติดฝนกันเลยมีหอยบอกทั่วภูมิเกิดมองกันก็เจ้ามันนางเกียนด้วยทั่วภูมิปลูกกันครับทั่วภูมิพันธุ์ขาวนะครับมันเกิดดีพูดนะกำลังออกดอกแตกดอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับมือหลังเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ้งนะครับสำหรับทั่วภูมิพันธุ์ขาวผมนี่ครับเจ็บแทบทุกมือนะครับสำหรับบักแตงโมอ่อนถ้ามันได้ออกแล้วนะพี่น้องนานมากวนอีกแล้วมากวนอีกแล้วดูหน่อยมันสิบริสองกับกูนี่พี่น้องลงไว้มืออื่นน้ำกับมีนะครับมือใดมันงวยบ้านได้ใหญ่ปันใดนะครับแต่ว่าเป็นการเก็บผลผลิตในสวนนี่เป็นให้มีน้องห้องเบิ้งนะครับเพื่อติดเกิดแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่เฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้องจะได้เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแนวทางนะครับดีสำหรับหลายๆคนครับผมกำลังที่ว่าที่เฮ็ดเกษตรมาพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็เดี๋ยวเซลไว้สำเนียงของผมฝากกดแชร์กดติดตามสำหรับช่องลูกคนนี้ครับวันน้านะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สำเนียงนะผมสวัสดีครับ